7-Eleven ใกล้แปลงที่ดินมากๆเลยค่ะและตลาดสดท่าเสด็จนะคะก็อยู่ใกล้ๆแค่นี้เองค่ะคือวางมัดจำโฉนดเสร็จโอนเลยโอนรับโฉนดกลับบ้านเลยค่ะมัดจำกี่เปอร์เซ็นต์10%ครับมัดจำแค่ 10%ราคาก็200 ตารางวาเราเปิดที่ 550,000ในเขตชุมชนแบบนี้นะใช่550,000ที่ดินแบ่งขาย200 ตารางวาบ้านท่าเสด็จตำบลสระแก้วอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีห่างตลาดท่าเสด็จแค่1 กิโลเมตรเท่านั้นค่ะแปลงละ200 ตารางวาราคา 550,000 บาทเท่านั้นนะคะพร้อมล้อมรั้วรวดหนาม4ด้านค่ะถนนในโครงการกว้าง8 เมตรนะคะการันตีคุณภาพด้วยชัยการันค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะวันนี้ซาร่ากับทีมพาดูที่นะคะก็อยู่ตรงเทศบาลท่าเสด็จ3 ซอย 9นะคะวันนี้เราอยู่กันตำบลสระแก้วอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะถ้าเกิดว่ามาดูแปลงที่ดินวันนี้นะคะสามารถเข้าออกได้2 ทางเลยค่ะมาจากกรุงเทพนะคะเพื่อนๆมาจากฝั่งนี้ก็ได้นะคะก็คือมาจากเส้น304นะคะหรือว่าจะมาจากบางปะมานะคะเส้นนี้ก็ได้เข้าออกได้หลายทางเลยค่ะไปเลยเดี๋ยวเราไปดูกันในโครงการนะคะวันนี้โครงการนี้เด็ดแน่นอนเด็ดสระตีแล้วก็เด็ดมากๆไปค่ะไปดูกันเลยจากปากทางท่าเสด็จ3 ซอย 9เมื่อกี้นะคะก็เข้าไปประมาณ50 เมตรนะคะก็จะถึงโครงการของเราเลยค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีครับผมสวัสดีค่ะยานมไม่เจอกันนานเลยวันนี้เรามาเจอกันแต่ว่าไม่ใช่ด่านช้างนะวันนี้แปลงพิเศษวันนี้มีแปลงพิเศษอยู่ที่ไหนคะยานมอยู่ที่ตำบลสระแก้วหรือบ้านท่าเสด็จอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบ้านท่าเสด็จก็แน่นอนว่าที่นี่ต้องอยู่ใกล้ๆตลาดท่าเสด็จใช่ไหมใช่ใกล้เลยแหล่งชุมชนเลยว่าง่ายเนี่ยห่างตลาดท่าเสด็จประมาณกี่กิโลคะประมาณกิโลเดียวว่าออกไปข้างนอกนี่ก็ถึงแล้วขี่มอเตอร์ไซค์สบายเลยสบายโลตัสเนี่ยโลตัสเอ็กเพสเซเว่นข้างหน้าเลยอยู่ถือว่าอยู่ในแหล่งชุมชนเลยนะคะวันนี้เรามาเจอกันที่สุพรรณบุรีที่แปลงนี้เป็นที่ดินจัดสรรเหมือนเดิมใช่ไหมคะเหมือนเดิมครับเหมือนเดิมจัดสรรแต่ขนาด200 ตารางวา200 ตารางวาก็คือมาจัดแปลงเล็กแต่ว่าหน้ากว้างติดถนนไม่แคบนะแหวกกว้างถนน8 เมตรเหมือนเดิมถนน8 เมตรที่เนี่ย200หน้ากว้างประมาณ22 เมตรลึก35 เมตรคนลังสวยเลยสี่เหลี่ยมสวยก็ถือว่าสวยใช่หน้ากว้างติดถนนเนี่ยไม่แคบเลยไม่อึดอัดใช่แล้วคนที่มาอยู่แบบว่าเกษียณต้องการมาอยู่แบบเงียบสงบแต่ไม่สงบมากเป็นบ้านสวนไม่ได้แบบของกินหาง่ายพูดง่ายใกล้ตลาดแล้วสงบทุกแปลงเนี่ยมันจะมีร่องน้ำอยู่ข้างหลังใช่ถ้าลูกค้าเนี่ยต้องการขุดบ่อเดี๋ยวก็ขุดแล้วก็ต่อท่อหรือไม่ปล่อยน้ำข้างหลังเข้าในบ่อได้เลยน้ำมีตลอดทั้งปีเพราะน้ำมันมีผ่านไปทำนาไงค่ะข้างหน้ามีคลองชลประทานน้ำแถวนี้นี่มาจากคลองชลประทานใช่ครับคลองมะขามเท่าใช่แล้วซึ่งเป็นคลองใหญ่ของสุพรรณบุรีเลยใช่แสดงว่าน้ำท่ามีทั้งปีครับไม่ต้องเจาะบ่อบาดาลอะไรก็ได้ไม่เจาะน้ำประปาก็ใช้เทศบาลน้ำใช้ในแปลงใช้รถต้นไม้น้ำร่องข้างหลังที่เรามีให้เนี่ยส่วนไฟฟ้ามีแล้วเนี่ยหน้าแปลงมีแล้วเนี่ยน้ำปลาเราก็เดินให้เหมือนเดินน้ำปลาเทศบาลแล้วก็ทุกแปลงจะมีต้นมะม่วงอยู่ข้างหลังแปลงหมดหลังแปลงเนี่ยมีต้นมะม่วงทุกแปลงมะม่วงพันธุ์อะไรคะน้ำดอกไม้ครับน้ำดอกไม้เก็บผลผลิตเลยแล้วใครจะมาปลูกอย่างอื่นก็มาปลูกเพิ่มเอาเพื่อนบ้านมีอยู่แล้วตอนนี้เหลือแค่ไม่กี่แปลงแล้วใช่เหลือ3 แปลงแล้วก็แปลงนี้เฮียหนุ่มอยู่เองด้วยใช่แปลงนี้ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวทิ้งโครงการไม่ต้องกลัวเพราะผมอยู่เองเฮียหนุ่มอยู่แปลงท้ายเลยเฮียหนุ่มก็เป็นลูกค้าตัวเองเหมือนกันใช่ไหมเนี่ยใช่ลูกค้าตัวเองก็คือเฮียหนุ่มก็จะมาสร้างบ้านอยู่ที่นี่นะคะสำหรับท่านไหนที่อยากได้บ้านน็อกดาวน์อยากสร้างบ้านบอกได้หมดทุกอย่างเราซื้อรวมกันมันจะได้ถูกใช่สั่งให้แล้วก็เร็วด้วยหรือต้องการสร้างบ้านมีช่างไม่มีทุกอย่างมีให้เลยอยากถมที่เพิ่มก็บอกล้อมรั้วบอกเลยอยากได้รั้วเรามีล้อให้อยู่แล้วก็คือเรามีล้อมรั้วให้เป็นโปรโมชั่นอยู่แล้วเป็นรั้วอะไรคะแปลงรั้วรวดหนาม5 ชั้นพร้อมประตูทุกแปลงล้อมรั้วหมดครับรั้วหมดแต่ถ้าลูกค้าจะเอารั้วอย่างอื่นที่มันแพงขึ้นก็เพิ่มเงินค่ะจะเอารั้วสามารถมาคุยได้ว่ารั้วรถหนามไม่เอานะจะรั้วตะข่ายก็บอกก็เพิ่มเงินเราแต่เราว่าเราถ่ายคือให้รั้วรถหนาม5 ชั้นมีงบอยู่แล้วสำหรับรั้วรถหนามนะคะ
ใช่ แล้วก็ที่แปลงนี้ก็คือถ้าไม่ถมเนี่ยก็สามารถปลูกบ้านได้เลย ได้ปลูกบ้าน เพราะว่าที่เนี่ย บ้สูง เสม หน่ อถนนอยู่แล้ว ใช่ที่เสมอถนนอยู่แล้ว แล้วก็ถนนด้านหน้าโครงการก็คือเฮียหนุ่มยกเป็นสาธารณะเรียบร้อย ใช่ลงเรียบร้อยแล้ว กว้าง 8 เมตร วางไปคือว่าบอกวางมัดจำโฉนดเสร็จโอนเลยโอนรับโฉนดกลับบ้านเลย ค่ะ นะ มัดจำกี่เปอร์เซ็นต์ 10%ครับ มัดจำแค่ 10% ราคาก็200ตารางวาเราเปิดที่ 550,000 ในเขตชุมชนแบบเนี้ยนะ ใช่550,000คือไม่ต้องกลัวที่มีแถวนี้แล้วครับ200ตารางวามี อันนี้ 5 แบบ ไร่ ว่า 10 ไร่20 ไร่ ขายแบบคนรวยเลยใช่ป่ะ ขายแบบเอาแบบต้องการเพื่อนบ้าน เราไม่ได้ต้องการอะไรเงี้ย ขายเพื่อเอาสังคม สังคมเพื่อนบ้าน ใครที่ใกล้เกษียณอยากหาที่เงียบสงบแต่ไม่แบบไม่เปรี่ยวสะดวกในการซื้อของกิน แต่ที่นี่ก็ร่มรื่นนะ สะ คะ ดวกในการเดินทางไปจังหวัดสุพรรณ ค่ะ ไปดอนเจดีย์ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า แถวนี้เนี่ยอยู่ใกล้อะไรบ้างนะคะ หลักๆเลยเนี่ยสระน้ำศักดิ์สิทธิ์ท่าเสด็จสระน้ำที่ขึ้นชื่ออยู่แล้วสระน้ำศักดิ์สิทธิ์ถ้าใครที่ไปด่านช้างไปดอนเจดีย์จะผ่าน กี่กิโลจากตรงนี้ จากตรงนี้ก็ประมาณสักกิโลนึงเดียวอยู่ข้างนอกสระน้ำศักดิ์สิทธิ์ เป็นสี่แยกใหญ่ๆเลย ใช่ตรงที่แยกไฟแดงเนี่ยห่างประมาณแค่กิโลเดียว ค่ะ จากตรงนี้เทศบาลตำบลท่าเสด็จ ก็ประมาณกิโลนึง ก็อยู่ละแวกนั้นแหละ ระแวกเดียวกันประมาณกิโลห่างจากตัวเมืองก็ประมาณสัก10 โล ค่ะ ตัวเมืองสุพรรณนะ ตัวเมืองสุพรรณ10 โล ใช่ อุทยานมังกรสวรรค์ ก็ได้ ก็อยู่ ประมาณ ใกล้ ใกล้ๆกันประมาณ ก็ประมาณ 8 โล 9 โล 10 โล ประมาณ เนี้ย 10 โล ไเกิ ประมาณนั้นนะคะบขสนะคะ ก็ถือว่าใกล้ ใช่รถตู้ก็ผ่านรถตู้มีผ่านรถตู้ไป ผ่าน ตอนจะมี นะ การช้างอ่ะผ่านถนนเนี่ย อืม จากถนนมาเข้ามาในที่นี่ก็ประมาณสัก700-800 เมตร ก็คือ 700-800 ถ้า เมตร เกิดว่ามารถตู้ก็ง่ายเลย ก็ง่ายเลยก็ลง มาลง ใช่ลง แล้วก็ นั่งบน โทร มอเตอ หา ร์ไซ เฮีย ค์ หนุ่มได้ นึกมีมอเตอร์ไซค์ก็ได้มีมอเตอร์ไซค์ตรงโลตัส เผื่อมาดูที่ โทรหา นั่ง แจ้ง สามารถนั่งรถตู้ รถตู้ มาลง มาลง ได้ แจ้ง เล ผม ย ก็ได้ แล้วก็ที่นี่ก็ใกล้ๆวัดไผ่แขก ใช่ไป วัด เจ ดังนะ ดังใช่ นี่ดังเรื่องอะไรคะ 2 กิโลเองมั้ง ดังเรื่องอะไร ดัง คะวัด เรื่อง ไผ่แขก ได้จะเซ็นมือป่ะใช่ไหม ใช่ ที่เห็น สั ขั ก บมาเลย ลาย สักเป็นมือวัดบึง ดู ไผ่ ด แขก วงนะคะ เซิร์ชคือเซิร์ชได้เลยเซิร์ช ยัง บึง ต้อง ไผ่ จอง แขก คิวไหมคะ น่าจะจองอยู่นะช่วงวันหยุดคนจะเยอะอยู่นะ ถ้าเกิดว่าใครมานะคะ ก็วางแผนจองคิ เนี่ วย มัน ไว้ ออก ก่ ไป อน ได้เนี่ยออกไปทางสวนแตง ค่ะ ก็ได้เส้นทางเนี้ยออกไปทางวัดไผ่แขกได้ทางลัด ค่ะ ไม่ต้องวิ่งถนนใหญ่ได้เนี่ยออกจากที่เราเลี้ยวซ้ายไปได้เลย ค่ะ แล้วก็สุพรรณนะคะสำหลับห้างในสุพรรณก็มี โรบินสันบิ๊กซีโลตัสมีเยอะในตัวเมือง มีเยอะเลย แต่ถ้าที่ด้านเด่นเนี่ยมันจะมีโลตัสเอ็กเพรส ค่ะ เซเว่นหลักๆแล้วก็ ก็ ต อยู่ ลาด ใกล้ๆออกไปปากซอยก็ ใช่ เจอเลย ใช่และไม่มีเลี้ยงหมูแถวนี้ไม่มีเลี้ยงหมูไม่มีเลี้ยงไก่ไม่มีอะไรไม่มีมลพิษ ก็อา ชาว กา บ้า ศ น ดี ชาวบ้าน นะ ก็ คะ ปลูกผักกันแถวนี้ปลูกผัก แล้วก็ลมเริ่ม ทำสวน เย็นนะคะ ใช่ลมเย็น อากาศร่มรื่น ใช่ ก็ถ้าเกิดว่าสนใจนะคะ ก็โทรติดต่อเฮียหนุ่มได้เลย 0954505233 โทรและ ID ไลน์ ทั้งโทรทั้ง ID ไลน์ยังใช้เบอร์เดิมนะคะ เบอร์เดิมครับเบอร์เดิมไม่มี สำหรับ เปลี่ยนแปลง กิ๊กเก่าก็โทรเบอร์เดิมได้ เบอร์เดิมได้คิดเก่าโทรได้ถ้าคิดถึงก็โทรมา ยังใช้เบอร์เดิมนะคะ นะครับแต่คืออันนี้เราทำย่อยๆไว้สำหรับคนที่ต้องการที่น้อยๆ200 ตารางวา ค่ะ เป็น ใกล้ แปล ควาง ม เล็ เจริญ ก ใกล้ความเจริญถ้าแบบเกษียณไปอยู่2 คนหรือคนเดียว ย้ายมาอยู่ในเมืองเปลี่ยนวิวเปลี่ยนวิว ใช่ อันนี้ก็เป็นวิวแบบว่าวิวชุมชน วิวชุมชนมีเพื่อนบ้าน แต่ถ้ามาทำบ้าน ไป ส โรง วน พยาบาล ก็สวยนะ สวยทำสวนได้ครับทำสวนเอาต้นไม้มาลงอย่างลูกค้าต้นไม้มาลงเนี่ย แต่ว่าถ้าเกิดใครดูคลิป แล้วแบบว่าจะรอดูบ้านโมเดลของเฮียหนุ่มก่อนเนี่ย ไม่ทัน ครับ บอกเลย ไม่ทัน เพราะว่าตอน นี่ นี้ ยังไม่ลงโฆษณาเนี่ยก็ไปแล้ว2-3 แปลงเลยครับ ตอนนี้เหลือแค่ 3 แปลงสุดท้ายเท่านั้น คือผมบอกที่เนี้ยมัน200 ตารางวามันไม่ค่อยมี ค่ะ คือคนบางครั้งเขาอยากได้แค่เนี้ย200ไม่อยากได้ไร่หรือ2 ไร่มันเยอะไป เขาอยู่แบบ ดูแลไม่ไหว ดูแลไม่ไหวใช่แล้ว200กำลังดี อยู่บนร่มเย็นพอกำลัง จะ ซื้อ ทำความสะอาดตัด ไม่ ห แพ ญ้า งมากถามว่าคุณขายมีอยู่กรุงเทพคุณขายกรุงเทพได้10 ล้าน5 ล้าน10 ล้านจะมาซื้อตรงเนี้ยน้ำก็ไม่ท่วม500,000 กว่าบาทน้ำก็ไม่ต้องกรับ สู ประ ง กันไม่มี จาก ท่วม ระดับน้ำทะเล อันเนี้ยประมาณ100 เมตรได้ที่เนี้ยตรงนี้นะประมาณ100 เมตร แล้วก็อยู่ห่างจากเทนทันเวสเกตประมาณกี่โลคะตรง ประ นี้ มาณ110 โล ก็ใกล้ ใกล้ๆ เมื่อกี้ ขับรถประมาณชั่วโมงเดียว สาระขับมานะคะจากเซนทันเวสเกตก็ประมาณ1 ชั่วโมงประมาณนั้นนะคะ ใช่ ซึ่งวันนี้มีกิจกรรมพิเศษนะคะ มี ก็ กฐิน เป็น เยอะ มีกระถินเยอะ จะติด เมื่อ เพราะ กี้ ว่าช่วงนี้ก็ทำถนนไง เรา แต่ถนนเนี่ย ไม่ ไม่ สามารถ ได้ติดถนนเขาไม่ได้ติด ใช่ คือวิ่งได้ แต่เพียงว่า วิ่งได้ ถ้า ค่ะ เกิดช่วงเทศกาลให้หลีกเลี่ยง แต่ ได้ รถ รถมัน ติ ติ ด ด แต่ถ้าไม่มีเทศกาลมันก็วิ่งได้ปกติวันธรรมดารถวิ่งได้ปกติครับ เส้น ไม่ได้ติด 340 นี้แน่นขนาดเลยนะคะ ไม่ได้แน่นคำกระถิ่น แน่น เยอะ มาก จนต้องขับสายใน แต่ว่า สายใน จุดเด่นของที่ดินแปลงนี้ก็คือสามารถวิ่งได้หลายทาง หลาย นะะ ทางครับ เมื่อกี้ซาร่าวิ่งสายใน สายใน วิ่งเข้ามาทางบางปะมานะคะ อ่า ก็สามารถที่จะทะลุมา
เลี่ยงเมือง ได้ วิ่งเลี่ยงเมืองก็โผล่นี้ได้ ใช่ค่ะ ทางไปด่านช้างมันต้องผ่าน เราไม่ ใครไปด่านช้าง ต้องเข้า ต้องผ่านตรงนี้ ไม่ต้องเข้าทางหลักอย่างเดียว ใช่ อืม มีป้ายบอกเลี่ยงเมืองสะดวกไอ้ตรงเนี้ยเพื่อนบ้านมีเยอะ ค่ะ คือหายากที่แบบเนี้ยมันหายากยอมรับว่าหายากผมก็จะหาได้ไม่ได้แบบเดียวตั้งนานนะพอดีโชคดีมาเจอเข้าก็เลยรีบเอา ช้างเผือกไม่ได้อยู่ในป่า ใช่เลย ช้าง รีบ เผื มา อก เพราะว่าต้องการ อยู่ใน สร้าง ชุ บ้าม ชนก็มีเหมือนกัน ใช่แล้วตรงนี้มันดีอย่างหนึ่งมันออกลงจากถนนใหญ่ไม่ไกล ค่ะ แค่700-800 เมตร สำหรับ ไม่ได้พลุกพล่าน วัยรุ่นสร้างตัวนะคะ ถ้าจะเริ่มสร้างแนะนำเลยที่นี่ เก็บไว้ใช่ เก็บไว้ แล้วมี นะคะ กำลังซื้อเก็บไว้ แล้วถ้ายังไม่มีงบสร้างบ้านก็ซื้อเก็บไว้ก่อน ซื้อเพราะให้แม่อยู่หนีน้ำท่วมหนีโรคภัยไข้เจ็บอนาคตจะมาซื้อไว้ทิ้งไว้ แล้ว ต่อ ก็ ไป ที่ ที่ นี่อยู่ ขึ้น อยู่ใกล้ๆกรุงเทพด้วย ใช่ มาเที่ยวไล่เที่ยวคือได้ สบายมาพักผ่อนบรรจุ วัน วัน ศุ ที่ กร์ วันมาสร้างบ้น เสาร์อาทิตย์กลับได้ คือมีเพียงพอจะไปเที่ยววัดเที่ยวเที่ยวเมืองกาญไปเที่ยวดอนเจดีย์ไปด่านช้างไปอะไรอ่ะก็ไม่ต้องขับ แต่ที่ กรุงทพ เที่ยวเยอะ พัก จ ก่น ริงๆนะ ใช่ไปทำบุญ สุ วัด พรรณ นู้น เนี่ย วัดนี้ก็มาเนี่ยอย่างน้อยมาอยู่2-3 วันหยุดพักผ่อนหนีจากกรุงเทพหนีความวุ่น ใช่ วาย ที่เที่ยวเยอะสมกับคำขวัญประจำจังหวัดเลย ใช่ เรามาท่องคำขวัญประจำจังหวัดกันหน่อย จะ จำได้ไหม เนี่ย จำได้ไหมเฮียหนุ่มจำไม่ได้เดี๋ยวเรามาลื้อฟื้น เมืองยุทธถีเลยอะ สุพรรณบุรีเมืองยุทธหัตถีนะคะ วรรณคดีขึ้นชื่อ เรื่องลือพระเครื่อง รุ่งเรืองเกษตรกรรม สูงล้ำประวัติศาสตร์ ใช่ แหล่งปราชญ์ศิลปิน ใช่ ภาษาถิ่นชวนฟังเริ่มเนอ เนอ เนอได้ อยู่นี่ต้องเนอ ใช่ แล้วทำไมเฮียหนูไม่เนอ ไม่รู้ก็เนอนะแต่ละมันก็เนอคนอื่นแล้วเราไปอยู่กรุงเทพอะเขาก็ได้ยินเสียงเราเนอแต่ถ้าเรากลับมาอยู่บ้านเราไม่ยินเสียง ก็ เนอ จะไม่เนอ เราก็ยินคนเนอกว่าเรา เราก็ โอ้โหเราไม่ได้ยินคนเนอนะ เราก็เลยไม่เนอ เราก็เลยเหมือนเราไม่เนอแต่เราจริงอะเราก็เนอ เราเนอถ้าเราอยู่ ถ้าก อยู่ รุ ก ง รุง เท เท พ พอะเขาจะยินเสียงคนเลี้ยงเราเนอเขาจะรู้ แต่พออยู่ที่นี่มีคนเนอ เนอก ว่า ว่า เราก็เลยไม่เนอ ใช่เราก็เลยไม่เนอแต่จริงก็เนอเป็นไรครับ โอเค ก็โอเคฝากแปลงนี้ไว้นิดนึงนะครับรีบครับพอดูคลิปแล้วดูวีดีโอแล้วรีบ โทรนะคะ แล้วก็สามารถดูภาพมุมสูงดูภาพ 360 องศา ใช่ ข้างล่างคลิปนี้ได้ด้วยนะคะ ใช่โอเค สำหรับทุกแปลงที่นี่นะคะก็จะมีร่องน้ำสาธารณะนะคะ เพื่อที่จะให้ใช้ประโยชน์ในโครงการทุกแปลงเลยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราจะทำเกษตรผสมผสานนะคะ หรือว่าทำโคกหนองนาไม่ต้องกลัวเลย เพราะว่าน้ำท่าอุดมสมบูรณ์มากๆนะคะ แล้วก็แต่ละแปลงนะคะก็มีการปักหมุดไว้เรียบร้อยทุกแปลงเลย ก็คือแปลงนี้ถ้าเกิดว่าใครพร้อมนะคะ วางมัดจำแล้วก็นัดเจอกันที่กรมที่ดินได้เลยนะคะ นัดโอนได้เลย พร้อมโอนมากๆนี่แล้วก็แต่ละแปลงนะคะ ก็จะมีต้นมะม่วงน้ำดอกไม้นะคะ เราสามารถทำข้าวเหนียวมะม่วงมากินที่แปลงที่ดินของเราได้เลย เพราะว่าเรามีมะม่วงน้ำดอกไม้อยู่แล้วนี่เลยแถมฟรีทุกแปลงนะคะ แล้วก็เหมือนเดิมนะคะ ถ้าสำหรับโครงการของเฮียหนุ่มท่านไหนที่อยากปลูกบ้านอยากล้อมรั้วหรือว่าอยากทำธุรกรรมต่างๆนะคะ เกี่ยวกับที่ดินนะคะ ก็อยากให้ปรึกษาเฮียหนุ่มก่อนเพราะว่าเฮียหนุ่มนะคะก็จะมีทีมงานคุณภาพ ซึ่งสามารถช่วยเราในการดูแลงานต่างๆที่นี่ได้นะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ ตั้งอยู่ในเขตชุมชนเลยนี่เลยมีเพื่อนบ้านแล้วนะคะ เพื่อนบ้านรายล้อมเต็มเลย ไม่ต้องกลัวนะคะ ไม่เปลี่ยวแน่นอน แล้วก็ที่ดินแปลงนี้ไม่เคยมีประวัติน้ำท่วมนะคะคอนเฟิร์มเลยว่าไม่เคยมีประวัติน้ำท่วมค่ะ เพื่อนๆเห็นต้นไม้2 ต้นนี้ไหมคะเห็นไหมคะถ้าใจไม่รักไม่ซื้อมาไว้บนที่ดินตัวเองแบบนี้นะคะรู้ไหมคะว่าต้นไม้2 ต้นนี้ราคาเท่าไหร่ที่เช็คมาเมื่อกี้นะคะประมาณ10,000 กว่าไม่ใช่ค่าต้นไม้นะคะเป็นค่าขนส่งเท่านั้นโลตัสเอ็กเพรสก็มีนะคะสระน้ำศักดิ์สิทธิ์ก็แค่ปากซอยนะคะขับมาประมาณ1 กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ